ยสัญญาณไม่มีไง5G ไม่มีสัญญาณก็ต้องเปลี่ยนเป็น 4G 4G มีสัญญาณอยู่ด้วยเรื่องอะไรเต็มเลยทางไม่มากเลยนะเนี่ยโอ้โชคดียังมีสัญญาณหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนชนบทสระบุรี43ขับเป็นรถแป๊บนึงครับถ้าประกาศถึงบ้านประมาณ3 ทุ่มจะขี่ลงไม่ไปเลยล่ะมันตกไปเลยแย่เลยนะขากลับทางนั้นจะสวยแหละครับกลับเดินทางกลับบ้านบรรยากาศทางแบบนี้ชอบมากเลย